In 200 meters, take the exit on the right. สวัสดีครับติ่งเทวายครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะครับผมจะขับ Ora Goodcat GT ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ Cheetah หรือ Tesla Model S เนี่ยผมจะใช้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเพราะบางครั้งก็ไปสนามไดรฟ์หรือว่าไปตีกอล์ฟก็จะใช้คันนั้นเพราะมันเก็บของได้เยอะกว่านะฮะจริงๆเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงสายๆผมไปส่งลูกสาวคนเล็กนะครับเขาก็ปกติจะมีไปเรียนพิเศษผมก็จะไปส่งเขาช่วงสายๆแล้วเส้นทางที่ผมใช้ปกติเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางประจำที่ผมใช้ทุกๆอาทิตย์นะครับและนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับให้ทุกคนสังเกตรถคันทางซ้ายนี่นะครับสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะตัดเข้ามาในเลนขวาซึ่งเป็นเลนทางออกวงแหวน4นะครับไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะฮะวิ่งตัดเข้ามาเลยไม่เป็นไรเราทิ้งระยะห่างไว้นะครับสรุปจากที่เห็นก็คือรถคันข้างหน้านะครับตัดเข้ามาเพื่อที่จะออกไปยังวงแหวน4แล้วจู่ๆก็ทำการหยุดหรือเบรกกระทันหันนะครับหยุดสนิทเลยผมที่ขับตามมาทิ้งระยะห่างแต่ก็ไม่พอนะครับผมก็เหยียบสนิทเหมือนกันถึงแม้ว่ารถผมจะไม่ชนรถคันข้างหน้านะครับแต่ว่ารถคันข้างหลังผมเนี่ยชนท้ายผมเข้าเต็มจังเลยนะครับแรงขนาดไหนก็แรงพอที่ทำให้กล้องส่องหน้ารถกระเด็นแบบนี้เลยครับหลังเกิดเหตุการณ์นะครับผมก็ไปสอบถามกับทางรถคันข้างหน้านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงเหยียบเบรกกระทันหันข้างหน้าไม่มีรถแล้วคำตอบที่ได้มาเนี่ยก็ผมก็อึ้งเหมือนกันนะฮะเขาก็บอกว่าระบบของรถเนี่ยหน้าจอเนี่ยมันโชว์แจ้งเตือนแล้วเขาก็ตกใจเขาเลยเหยียบเบรกสนิทเลยคือผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียดต่อยอดต่อไปอ่ะผมก็งงว่าอ้าวระบบมีปัญหาแล้วเขาก็เหยียบเบรกสนิทก็คุยกันสักพักพอดีเนี่ยมีตำรวจทางหลวงอยู่ณบริเวณนั้นพอดีนะครับอันนี้ถือว่าโชคดีเหมือนกันแล้วเขาก็เลยเข้ามาถามรายละเอียดของแต่ละคันนะครับคันข้างหน้าผมเองแล้วก็คันข้างหลังนะครับสุดท้ายแล้วคุณตำรวจก็สรุปนะครับว่าคันหน้าเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายต้องรับผิดชอบพูดง่ายๆนะครับแล้วก็คันที่ต้องรับผิดชอบคือคันข้างหลังที่มาชนรถผมนั่นเองนะฮะพอตรวจสอบเสร็จหมดถ่ายเอกสารทุกอย่างหมดนะครับเขาก็ลงทะเบียนลงข้อความเหมือนเป็นบันทึกประจำวันนะฮะเหมือนเราไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเลยพอลงบันทึกเสร็จทั้งสองฝ่ายก็เซ็นชื่อนะครับทั้งฝ่ายคู่กรณีแล้วฝ่ายผมเองเนี่ยก็เซ็นชื่อคันข้างหน้านี้พอเขารู้ว่าตำรวจไม่ได้ติดความอะไรเนี่ยเขารีบขับออกไปเลยนะครับแต่ผมก็มีเลขทะเบียนอะไรไว้หมดแล้วเดี๋ยวอาจจะติดต่อทางแบรนด์ของรถละกันว่าระบบของเขามีปัญหาอย่างนี้แล้วลูกค้าจำเป็นต้องเบรกสนิทไหมนะหรือมันเตือนเรื่องอะไรเราอยากรู้นะครับเซ็นชื่อกันเสร็จแล้วเนี่ยทางคุณตำรวจครับเขาก็จะออกมาเป็นเหมือนกับเป็นรายงานเป็นใบสลิปครับว่าเราไปแจ้งความอะไรนู่นนี่นั่นเหมือนกับที่เราไปสถานีตำรวจเลยแต่คือเขาจะใส่ทุกอย่างในมือถือนะครับในแอปของเขาแล้วก็จะพิมพ์ออกมาเป็นสลิป2 ใบ1 ใบให้คู่กรณี1 ใบให้ผมเองนะครับก็จะเป็นสลิปลักษณะนี้นะฮะแล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณตำรวจเขาก็คืนใบขับขี่แล้วก็บัตรประจำตัวรถมาให้กับทางผมกับทางคู่กรณีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทางคู่กรณีก็เรียกทางประกันของทางรถคู่กรณีนะฮะให้มาที่จุดเกิดเหตุนะครับเพื่อมาประเมินสถานการณ์ต่างๆรอประมาณสัก15 นาทีนะครับทางทีมประกันของทางรถคู่กรณีหรือข้างหลังผมเนี่ยเขาก็มาถึงจุดเกิดเหตุนะครับในกรณีที่มีการชนหรือความเสียหายเนี่ยที่เรายังประเมินไม่ได้เนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าเขาจะเรียกรถเทรลเลอร์มานะครับแล้วก็ยกรถขึ้นไปวางแล้วก็วิ่งไปที่อู่ที่จะซ่อมเลยนะคือเราไม่ต้องขับไปที่อู่นะครับยิ่งกรณีนี้นะเขาบอกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการขับโดยที่เรายังไม่รู้ว่ามันมีความเสียหายอะไรบ้างเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างจะประเมินไม่ได้นะครับเขาก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวจะเรียกรถเทรลเลอร์มานะครับแล้วก็ยกรถขึ้นไปวางแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งที่อู่ให้นะครับจากเท่าที่ผมมองอยู่ในหน้าจอที่เกิดความเสียหายเนี่ยหลังจากชนแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันมีคำเตือนนะครับเตือนเรื่องของ parking assist ใช้งานไม่ได้นะครับซึ่งก็แน่นอนเพราะว่าถ้าทุกคนได้เห็นจากความเสียหายด้านหลังนะคือแถบหลังทั้งหมดเลยทั้ง ultrasonic sensor ทั้งฝากระโปรงท้ายช่วงบนเนี่ยไปทั้งหมดเลยนะไปทั้งแถบเลย
ฉะนั้นพวก parking sensor เลยเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดนะครับกล้องยังมองเห็นอยู่แต่ว่ามันก็จะเบี้ยวไปแล้วนะครับเพราะว่าฝาหลังมันบุกเข้าไปพอสมควรเหมือนกันนะครับดังนั้นพอจัดการเสร็จสับแล้วเนี่ยประกันนะครับเขาก็จัดการเรียกรถเทรลเลอร์มาแล้วก็ยกรถขึ้นไปแล้วก็ส่งรถไปที่ศูนย์เซอร์วิสของ Tesla ซึ่งผมไปทำเซอร์วิสประจำนะครับแล้วก็จะซ่อมที่นั่นโดยที่ตอนนี้ก็ยังประเมินราคาค่าซ่อมกันอยู่นะครับเพราะเหตุการณ์เพิ่งเกิดมาเมื่อวานนี่เองนะฮะก็เลยยังไม่ทราบว่ามันจะมีมูลค่าในการซ่อมแซมเนี่ยเท่าไหร่พอซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องเอารถไปติดสติกเกอร์สีเหมือนเดิมแล้วกันนะมันจะได้ไม่แปลกนะครับก็ตรงนั้นก็รวมค่าใช้จ่ายเข้าไปด้วยแล้วในทั้งหมดเนี่ยพาร์ทหรืออะไรต่างๆเนี่ยของ Model S มันจะต้องมาจากอเมริกาเท่านั้นนะครับบางส่วนอาจจะผลิตจากที่โรงงานหรือซัพพลายเออร์ในจีนแต่ว่าหลักๆแล้วน่าจะมาจากอเมริกานะครับยิ่งรุ่นของผมเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าแล้วด้วยผมก็ต้องบอกเลยว่าอุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับยิ่งกรณีนี้ผมก็รู้สึกโชคดีนะครับที่1รถผมเบรกได้สนิทนะฮะไม่ได้ไปชนคันข้างหน้าไม่งั้นคันหน้าก็เสียหายเหมือนกันอย่างที่2คือผมโชคดีที่ผมและลูกสาวไม่มีใครเจ็บตัวนะครับลูกสาวตกใจผมก็ต้องแบบปลอบว่าไม่เป็นไรนะครับอะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะแต่ว่าไม่มีใครเจ็บตัวนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอย่างที่3คือคู่กรณีผมด้านหลังก็ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับเขาเป็นรถขนาดเล็กเนี้ยแต่ว่านั่งกันมาแบบ 4-5 คนเยอะมากนะครับก็ไม่มีใครบาดเจ็บอันนี้ก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากเรื่องที่3เรื่องสุดท้ายก็คือรถคันข้างหลังเนี่ยไม่ใช่รถใหญ่นะครับเพราะว่าถึงแม้รถผมจะเบรกสนิทก็ตามแต่ถ้าข้างหลังเนี่ยเป็นรถบรรทุกหรือรถใหญ่ผมไม่อยากจะคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะครับที่ความเร็วแค่60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่แหละนะผมก็ต้องขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่นะครับที่อาจจะทำให้เรารอดไปในวันนี้นะครับขอขอบคุณคุณตำรวจที่จัดการทุกอย่างว่องไวเลยถ้าทุกคนได้เห็นเนี่ยทุกอย่างจะอยู่ในระบบแล้วนะครับแล้วเวลาผมจะเข้าไปดูรีพอร์ตหรือว่าเข้าไปดูรายงานของตำรวจเนี่ยมันก็จะส่ง SMS มาพร้อมกับลิงก์มาที่เบอร์มือถือของผมนะครับแล้วผมก็สามารถเข้าไปดูรีพอร์ตตัวนี้ได้ถึงแม้ว่าเราจะทำสลิปตัวนี้หายไปแล้วนะครับแล้วก็อยากจะเน้นย้ำว่าขับขี่กันอย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็สังเกตตลอดเวลานะฮะเวลาขับขี่วันนี้ก็ฝากถือว่าเป็นคลิปเตือนสติผู้ขับขี่บนท้องถนนทุกคนแล้วนะครับขับขี่กันอย่างปลอดภัยนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ